ไทส้มไทส้มไทดำลาวส้มลาวทรงดำและลาวพุงดำโดยอพยพมาจากประเทศเวียดนามได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศส่วนหนึ่งได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดพิจิตร